โอเคเป็นเกียร์รีเวิร์สไหมไม่รีเวิร์สเนาะโอเคครับขอบคุณที่บอยตากล้องนะฮะโอเคไปดูกันตัดแล้วนะฮะวันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะดีมีฝนเล็กน้อยโอเคดีนะฮะแต่พูดถึงความสมูทมันน่าจะตัวเขาเรียกว่าตัวผมรู้สึกว่า ZX ยังจะสมูทกว่านิดนึงนะฮะรถค่อนข้างที่จะขับมันสมูทมากเลยนะฮะก็ต้องขอบคุณนะฮะแต่เหมือนฝนจะตกเลยรถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมใช้เขาเรียกว่าใช้กล้องถ่ายแบบติดไมค์นะครับก็ S1000 นะครับแต่ของคุณแจเป็นของ CK 46 Yamaha นะครับไปกันเลยนะครับโอเคเป็น S1000 เป็นรถที่หล่อนะฮะยอดนะครับ S1000 Double R ตัวนี้เป็นตัวปี 2016 นะโอ้เสื้อโอ้โหคันนั้นรีบไปไหนไม่รู้นะฮะเหมือนรีบนะครับโอ้โหขับรถแบบป้ายประมูลด้วยนะครับเพื่อนๆ
ถือว่ามันสะใจตามสไตล์ตัวพันนะครับเพื่อนๆจะว่ายังไงก็ถือว่ารถค่อนข้างที่จะขับมันสมูทนะนิ่มนวลผมชอบนะ S1000 เป็นรถที่หล่อนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับจากการรีวิววันนี้นะครับถือว่าสุดยอดจริงๆโอเคนะครับต้องขอบคุณนะครับน้องโฟล์คไรเดอร์ด้วยนะครับวันนี้ทีมงาน LM Rider นะฮะก็จบคลิปนี้สวัสดีครับ